สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโตเกียวกูลอวิค n นิ่งนะครับผมห่างหายไปนานประมาณ1 อาทิตย์ได้นะครับคลิปกาชาก็ไม่ได้อัดเนาะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็บวกกับผมต้องไปคอลแลบกับช่องเกมโตเกียวกูลช่องหนึ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็น่าจะลงคลิปแหละนะครับก็มาเรามารีวิวเลยแล้วกันเพราะคลิปกาชาเราไม่ได้อัดนะครับ ก็คือเป็นตัวของโรมาฮอยโตะเป็นตัวใหม่นะครับของอันเทคุนะครับซึ่งสุ่มเนี่ยราคา200สุ่มเนาะแล้วก็มีความสามารถจับมือนะครับก็คือความสามารถช่วยเหลือเพื่อนนั่นแหละครับก็เรามาเริ่มกันที่ลูกบอลก่อนเลยนะครับผมลูกบอลนะครับเป็นลูกบอลแดงแล้วเราอัพเต็มหมดแล้วนะครับอ่าความสามารถเนี่ยก็คือเมื่อตัวเองได้รับดาเมจนะครับทุกๆเอฟเฟกต์บัฟเนี่ย1รายการที่ศัตรูมีนะครับจะทำให้ดาเมจเนี่ยลดลง 6%นะครับสูงสุดเนี่ย 30%นะ แล้วก็ถ้าตัวเองใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะลบเอฟเฟกต์บัฟเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่จ่าสิต้องบอกว่าเมื่อตัวฮอยโตเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยมันจะลบเอฟเฟกต์บัฟอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าลบ3รายการสำเร็จเนี่ยทุกๆ3รายการนะครับจะทำให้เบสสแตทของไฟล์เราเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.5 สูงสุด 7.5 ก็คือต้องลบทั้งหมด15รายการถูกไหมต้องลบทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมถ้า3ครั้งก็9รายการนะครับลบบัฟทั้งหมด9อันซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ยากเนาะเพราะว่า9บัฟเนี่ยแต่เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันบัฟเทามันลบไม่ได้นะครับมันก็เป็นแทบทุกเกมเลยเนาะที่เป็นบัฟเทาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบัฟฟ้าหรือแบบอีกอย่างหนึ่งมันสามารถลบบัฟยั่วยุของชามลบบัฟยั่วยุชามของตัวโทกะฟิล์มวิงได้นะครับเนาะมาเริ่มกันที่สกิลการ์ดนะครับ เป็นการ์ดบัฟนะครับก็คือกดแล้วบัฟปกตินะครับทำให้เบสสแตทของตัวละครเป้าหมายก็คือเราเล็งเป้าได้นะลดลง 18%นะครับภายใน2รอบนะครับแล้วก็จะทำให้เป้าหมายศัตรูเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์กำจัดขั้นยอดนะครับซึ่งกำจัดเนี่ยก็คือจะลบบัฟนะครับแล้วก็ลบท่าทางด้วยนะครับก็คือตั้งท่าเนาะลบบัฟแล้วก็ลบตั้งท่านะครับหากเป้าหมายไม่มีบัฟแล้วก็ไม่มีตั้งท่าเนี่ย จะเพิ่มค่าวีค2แต้มนะครับก็คือที่เราเห็นในการตีกระต่ายนั่นแหละครับเรากดปุ๊บทำไมค่าวีคเพิ่ม2แต้มก็คือมาจากการกดการ์ดนี่นะครับก็คือเพิ่มเป้าค่าวีค2แต้มเนาะถ้าไม่มีบัฟต่อไปเอฟเฟกต์0 ดาวนะครับสำรองก็มีผลสำรองก็มีผลเนี่ยก็คือทำงานจากข้างหลังเนาะยืนข้างหลังได้นะครับในการต่อสู้ PVE นะครับทำให้ค่าความสามารถพื้นฐานนะครับของตัวละครอันเทคุเนี่ยเพิ่มขึ้น 30%เลย1ก้อนนะครับก็คือเป็นตัวที่เน้นทำให้ดาเมจเพื่อนแรงขึ้นแล้วก็จะเก่งมากๆในโหมดตีตีบอทก็คือ PVE นะครับก็คือจะบัฟให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วหลังจากที่ตัวเองเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะทำให้ตัวละครฝ่ายอันเทคุเนี่ยเราสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 30%นะครับในครั้งต่อไปเนาะสูงสุดได้2ครั้ง ก็คือวิธีการเล่นเนี่ยเล่นกับฮิเดะได้นะครับก็คือเราเล่นฮิเดะเสร็จปุ๊บเราก็เล่นฮอยโตะนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็อาจจะเป็นโทกะโทกะตัวโทกะปีใหม่นะครับก็มันจะทำให้โทกะเนี่ยดาเมจแรงขึ้นนะครับในการกดไปต่อไปเนาะต่อไปอ่าอันนี้เหมือนว่ามันไม่มีบัฟเพิ่มนะมาช่างมันเราไม่เห็นครับต่อไปเป็นเอฟเฟกต์1 ดาวนะครับผมเอฟเฟกต์1 ดาวก็คือเป็นเอฟเฟกต์จับมือนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นการจับมือที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวที่รุ่นใหม่เนาะ CP เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคือถ้าใครจะเปิดเพื่อทำ6 ดาวอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาเอกสารหรือมาอัพตัวนะครับก็สามารถเอามาจับมือได้นะครับก็คือทำ6 ดาวใส่เซลล์ใส่ศักยภาพใส่แท็กติกนะครับให้พลังมันเยอะๆเนาะแล้วก็มาจับมือได้นะครับซึ่ง พลังของการจับมือเนี่ยเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเรานะครับจะทำให้ตัวละครที่มีการโจมตีก็คือพลังโจมตีเนี่ยเริ่มต้นนะครับเบสเนาะเบสแอคแท็กเนี่ยสูงสุดนะครับของเราเนี่ยเพิ่มดาเมจสกิลแอคทีฟก็คือสกิลการ์ด5%นะครับดาเมจเพิ่มเติมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 6%ก็คือเป็นดาเมจ additional เนาะแล้วก็ดาเมจที่ไม่ใช่สกิลแอคทีฟเนี่ยเพิ่มขึ้น 10%นะครับก็คือเป็นดาเมจสกิลพาสซีฟนะครับภายใน2รอบนะครับซ้อนทับได้สูงสุด2ครั้งก็คืออ่า 2 เทิร์นนะครับ2 เทิร์นก็คือจะเต็มนะครับเทิร์นที่2เนี่ยจะแรงมากเนาะคือตัวละครมันง่ายๆเลยมันก็เป็นตัวซับใส่ดาเมจนะครับตอนนี้ที่เราซับใส่ดาเมจเนี่ยถ้าที่จำไม่ผิดก็จะมีอยู่ประมาณ2ตัวเนาะก็คือมีอายาโตะฟ้าธนาบตะนะครับแล้วก็อาร์มอนเขียวครึ่งปีนะครับประมาณนี้ก็คือแล้วก็ตัวนี้ฮอยโตะเนาะ3 ตัวนะครับที่เป็นซับด้านดาเมจเนาะ อันนี้ก็มันคุ้มที่จะทำถามว่าถ้าคนที่งบน้อยทรัพยากรน้อยคุ้มที่จะปั้นไหมก็บอกตามตรงว่าไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าคุณเล็งที่จะปั้น6 ดาวเพื่อเอาทรัพยากรมาอัพ
อัพตัวอัพบ้านอยู่แล้วนะครับก็คุ้มแล้วก็สามารถปั้นมาห้อยได้ใช้ได้จริงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เอฟเฟกต์จับมือเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ใน PVE เนาะมันเอาไปเล่นใน PVP ได้ด้วยนะครับต่อไปเอฟเฟกต์3ดาวครับหลังจากที่ตัวเองได้รับดาเมจนะครับก็คือตัวมันโดนดาเมจนี่แหละจะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์ช้าเนี่ยเมื่อกี้นี่ไงมันใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับทั้งที่ไม่มีความสามารถมันอยู่ใน3ดาวเนาะจะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์ช้านะครับภายใน1รอบหลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยโจมตีที่มีเอฟเฟกต์ช้านะครับจะทำให้เลเวลของสกิลของตัวที่มีช้าเนี่ยลดลงนะครับก็คือลดดาเมจแล้วก็ช้าเนี่ยทำให้ดาเมจที่สร้างเนี่ยลดลง 20% นะครับแล้วก็หลังใช้สกิลแอคทีฟเนี่ยจะเพิ่มค่าวีคเพิ่มเม็ดวีคด้วยเนาะให้ตัวเอง1แต้มนะครับเพิ่มได้1ครั้งนะครับต่อเทิร์นนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวมันเนี่ยตำแหน่งเนี่ยถ้าให้ผมคาดเดาเนาะจริงๆแล้วเราควรปั้นให้ HP เยอะที่สุดนะเพื่อเอามาแทงเอาชาร์มของเฟรมวิงนะครับเพื่อที่ตัวมันเนี่ยจะได้โดนดาเมจบ่อยที่สุดเนาะได้8ดีบัฟได้ง่ายๆบ่อยๆนะครับส่วนเอฟเฟกต์อัพดาวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการซัพพอร์ตแบบจ๋าๆเลยอันนี้ก็คือจับมือนะเพิ่มเอฟเฟกต์จับมือนะครับก็คือ HP ของตัวเองต่ำกว่า 50% เนี่ยเพิ่มเบสสแตท 5% ก็คือตัวที่จับมือเนาะถ้าตัวที่จับมือเนี่ยต่ำกว่า 50% ก็จะเพิ่มเบสสแตท 5% นะครับเพิ่มการป้องกันนะครับการป้องกันอย่างเดียวนะครับ 5% นะครับดาเมจที่ได้รับใน PVP แหละลดลง 5% นะเห็นไหมก็คือถ้าใครคิดจะปั้นมาหาทรัพยากรอยู่แล้วเปิดหาทรัพยากรอยู่แล้วก็สามารถเอาน้องมาจับมือได้นะเพราะว่า CP น้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือ6อันดับ6เลยนะครับถ้าเป็นแบบนับมีเซลด้วยก็อันดับ7ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมในเมตานี้เนาะการที่จะเอาตัวห้อยCP 7มาห้อยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวสีปกติด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเข้าตู้ในอนาคตอันไกลโพ้นหรือมันก็ทำได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันใช้เหรียญแดงหรือเหรียญเหลืองในการทำเนี่ยน้อยกว่าตัวแสงมืดนะครับประมาณนี้เนาะส่วนผมครับขอบเขตก็ขอบเขต9แล้วก็เซลล์ก็เป็นเซลล์ปกตินะครับผมศักยภาพก็เอาของจูโซมาใส่แล้วก็เน้นเลือดนะครับให้เลือดมันเยอะๆเนาะเลือดก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปเทสในหมวดกระต่ายดูแล้วก็อาจจะขอให้คุณแม็กมาช่วยเทสนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเทสใน PVP เนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เจอตัว ID เนี่ยก็ออกหมดแล้วนะครับเพราะพลังมันเยอะเกินไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดีที่สุดแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เทสเลยนะครับผมไปกันเลยแล้วก็เราตัดมาอยู่ในโหมดตีกระต่ายนะครับโดยทีมที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นฮอยโตะยืนหน้านะครับแล้วก็ผู้เขียวนะครับผู้เขียวเนี่ยเราเอามาเพราะว่ามันเป็นสีเขียวเนาะมันตีชนะกับทางกระต่ายทำให้กระต่ายได้วีคง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเล่นกับอันเทคุเนี่ยมันตีค่อนข้างบ่อยนะครับเนาะมันมีการตีซ้ำอะไรแล้วก็ถ้าเล่นกับฮิเดะเนี่ยมันก็จะตีเบิ้ลนะครับการกดการ์ดใบหนึ่งหลังจากที่ฮิเดะใช้การ์ดเนี่ยรวมแพสซีฟด้วยนะมันจะตีได้ถึง4ครั้งเลยนะครับก็คือถ้าฮิเดะแล้วกดนกคู่2ใบเนี่ยก็8ดีบัฟเลยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเอโตะนะครับข้างหลังเป็นอาริมะหรือฮินามิก็ได้นะครับผมประมาณนี้ไปกันเลยวิธีการเล่นคือเราจะพยายามเล่นนกฮูกในเทิร์นที่2เป็นต้นไปนะครับเพื่อที่จะให้เอโตะเนี่ยมันอัพแรงนกฮูกนะครับเป็นขั้นสูงๆเนาะเพราะว่าถ้านกฮูกเป็นขั้นน้อยเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรนะใช้แพสซีฟยากนะครับมาถึงปุ๊บเรากดตัวของเอโตะนะครับแล้วก็ฮิเดะเนาะแล้วก็ฮอยโตะ2ใบนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเม็ดวีคเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเม็ดวีคนะครับเห็นไหมเราใช้1ครั้งก็คือเพิ่มเม็ดวีคได้เลย2เม็ดนะครับเนาะมันเล่นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวของบอสกระต่ายเนี่ยไม่มีบัฟแล้วก็ไม่มีตั้งท่านะครับทำให้มันสามารถแปะวีคได้ทันทีเลยนะครับแล้วเทิร์น2เนี่ยเราก็ใช้ตัวของฮิเดะนะครับแล้วก็นกฮูกนะครับแล้วก็เราสามารถใช้เอโตะทิ้งได้นะครับเพื่อเอาการ์ดเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เทิร์นที่3เราก็เหมือนเดิมนะก็คือเล่นฮิเดะนะครับแล้วก็นกคู่นะครับแต่ถ้าฮิเดะไม่ขึ้นเนี่ยเราสามารถกดเอโตะใบที่1เพื่อลุ้นการ์ดฮิเดะได้นะครับแต่ถ้ายังไม่ขึ้นอีกก็รีครับประมาณนี้อันนี้คือทีมที่ผมลองแล้วเห็นรู้สึกว่าได้คะแนนเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ยัดนกคู่ไปให้หมดสังเกตว่าคือดีบัฟขั้น3ขออภัยครับการกดการโนคู่ขั้น3เนี่ยจะทำให้ดีบัฟไอเผาไหม้อะไรของมันเนี่ย
อยู่ได้2เทิร์นเนาะทำให้มันสามารถรีดดาเมจได้ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเพื่อนคนไหนใช้การ์ดมันก็จะโดนเผาเลือดนะครับดาเมจมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแรงมากนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตีกระต่ายเนาะคือตัวมันเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยตีได้สแตทค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเบสสแตท30%เนี่ยมันเยอะมากนะครับทำให้โนกุเนี่ยสามารถตีแรงได้นะครับในโหมดนี้นะย้ำนะว่าในโหมดนี้นะครับผมเอามาทำแต้มได้เนาะใครที่ปั้นโนกุมาแล้ว300เนี่ยก็เอามาทำแต้มได้นะครับถ้าไม่รู้จะเอาตัวไหนมาตีนะครับผมการตีกระต่ายเนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวตัวที่เป็นแท็กเดียวกันเนาะแล้วก็เป็นตัวที่ชนะสีนะครับมันจะแปะในส่วนของวีคได้ง่ายชนะสีตีบ่อยนะครับถ้าเข้าเงื่อนไขเนี่ยคะแนนจะพุ่งนะครับอย่างถ้าเป็นบอสกระต่ายสีแดงเนาะจูโซนี่ก็จะได้เปรียบมากเพราะว่ามันชนะสีแล้วก็ตีบ่อยนะครับแต่ถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็เนี่ยใช้โนฮูกได้ฮูกเขียวนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองเทส PVP กับคุณแม็กดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปอีกทีนึงนะครับผมไปดูกันได้เลยเราตัดมาอยู่ในการต่อสู้กับเพื่อนนะครับซึ่งตอนคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยก็คือคุณแม็กนะครับผมเพราะว่า CP เนี่ยสูงที่สุดในโซนของเราแล้วนะครับโดยทีมที่ผมคิดว่าน่าจะเวิร์กที่สุดนะครับก็คือจะเป็นทีมนี้เลยก็คือมีตัวโทกาใหม่เป็นตัวดาเมจนะครับตัวซับนี่2ตัวแทบจะ3ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามีโทกะเฟรมวิงด้วยนะครับผมของนี่เราแทบไม่ได้ย้ายเลยนะครับ CP ก็อยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านนะครับข้างหลังเนี่ยเราสามารถใช้เป็นฮินามิธนาบตะได้นะครับแต่ว่าเราใช้อาริมาฟ้าเนี่ยเพิ่มดาเมจอีกนิดหน่อยนะครับผมโดยทีมที่เราจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวตัวห้อยขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมตัวห้อยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอายาโตะฟ้าอยู่ไหนนี่นะครับ CP มันค่อนข้างสูงนะครับเนาะตัวน้องห้อยโตะเนี่ยนะครับโดยทีมของคุณแม็กเนี่ยผมเลือกที่จะใช้เป็นทีมของฟูโทกะเพราะฟูโทกะเนี่ยค่อนข้างอึดมากนะครับถ้ามีโทกะ1 ปีด้วยก็จะอึดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ย้ายของเราไม่รู้ว่าจะอึดแค่ไหนเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นเมน RO กิรินะครับไม่ใช่เมนอันเทแต่ว่าเราจะมาลองเทสกับอันเทก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเทสกับ RO ให้ดูอีกทีนึงนะครับผมเนาะไปกันเลยอย่าเสียเวลาเราจะลองลบตัวของบัฟชามของเฟรมวิงให้ดูนะครับว่ามันลบได้ไหมนะครับผมโดยวิธีการเล่นเราก็จะเล่นเป็นตัวของอุ้ยแรงมากนะครับเกือบ4 ล้านเลยนะครับอันนี้คือตัวบัฟเขาเรียกว่าอะไรนะบัฟไม่ทำงานนะครับบัฟที่ว่าทำงานใน PVE นะครับเพราะว่าอันนี้มันน่าจะจำลองเป็น PVP เนาะนะครับมาถึงแล้วก็ฮิเดะนะครับแล้วก็น้องห้อยโตะนะครับน้องห้อยโตะแล้วก็ใช้โทกะนะครับผมเห็นไหมครับบัฟสีเหลืองมันโดนลบหายไปเลยนะครับแล้วก็ได้วีคด้วยนะครับแรงมากครับดาเมจแรงมากครับ5.9 ล้านครับโอ้โหทำให้เพื่อนดาเมจแรงขึ้นมาเยอะมากนะครับอันนี้ตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะมีโล่นะครับตัวของไม่ใช่มีโล่มีอมตะนะครับตัวของโทกาเมจนะครับผมเดี๋ยวดูว่าอมตะหายหรือยังนะถ้ายังไม่หายเราจะลองลบดูนะครับไม่รู้ว่าลบได้ไหมบัฟอมตะมันเป็นบัฟเทาเนาะบัฟอมตะคืออันไหนเนาะครู่นะครับหาไม่เจอนี่นาน่าจะไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับบัฟอมตะเนาะเดี๋ยวเราตีเลยแล้วกันนะครับโอเคบอทตีให้ละยังมีอมตะอยู่นะครับผมจำไม่ได้ว่าอมตะของตัวโทกาเมะนี่ทำงานยังไงนะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองเทสอีกทีนึงนะครับแล้วก็เอาให้ห้อยโตเนี่ยลบอมตะนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะลองเทสอีกทีนึงนะครับว่าอมตะมันจะลบได้ไหมนะครับถ้าใช้แล้วโทกะใบต่อไปเนี่ยตีตายเลยก็แสดงว่ามันลบได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นแล้วเนาะว่ามันไม่สามารถลบบัฟเทาได้นะบัฟเทายังคงอยู่นะครับแต่ถ้าอมตะเป็นบัฟเทาเนี่ยผมว่ามันก็ลบไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเทสอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าดาเมจเนี่ยแรงมากนะครับการที่มีห้อยโตอยู่เนี่ยเพราะว่ามันลดสเตตัสอีกฝ่ายด้วยนะครับโทกะตีแรงมากนะครับเราใช้เหมือนเดิมนะครับฮิเดะนะครับห้อยโตนะครับแล้วก็ตัวของโทกะมาปีใหม่นะครับ
5,800,000แรงมากครับเรียกว่ากวาดสนามได้เลยแต่ว่าอ๋อห้อยโตขึ้นใบหนึ่งพอดีนะครับผมเดี๋ยวจะลองเราบัฟของโทกะคาเฟ่โทกะเมดนะครับผมดูว่ามันจะลบได้ไหมครับประมาณนี้นะครับลบไม่ได้เห็นไหมครับมันเป็นบัฟเทาเนาะมันก็เลยลบไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเจอกับFull RO ดูนะครับว่าถ้าเป็น Full RO เนี่ยจะเข้าไหมนะครับเป็น Full RO ที่เน้นในเรื่องของซัพพอร์ตเนาะจะเล่น3ซับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น3ซับเลยว่าถ้าเจอ Full RO ที่เขาแบบเป็นเมน RO จริงๆแล้วเป็นซัพพอร์ตที่เพิ่มเรื่องความอึดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เราเตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับผมไปเจอกันเลยก็เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะตัดหน้าบ่อยขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคลิปสดเราไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรเลยเราคลิปสดนะว่าเราอยากเทสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับเราเพื่อที่จะบางทีเนี่ยเราเตรียมสคริปต์แล้วเราคิดไม่ออกเนาะว่าเราจะใส่เทสแบบไหนเพิ่มนะครับมันเป็นความเขาเรียกความเคยชินส่วนตัวแล้วกันนะครับเป็นข้อเสียแล้วก็เป็นข้อดีนะครับผมก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมเราใช้เป็น4ซับเลยนะครับเนาะเป็นเมตาที่ต่างชาติมีต่างชาติเขาเล่นกันนะครับ RO 4ซับคือทำให้โนโรเนี่ยมันเล่นได้นะครับในเมตาปัจจุบันเนาะโอ้ค่อนข้างอึดครับเมื่อกี้เราตีอันเทสเกือบ4ล้านนะครับดาเมจเหลือแค่ล้านกว่านะครับผมมาเราเล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือห้อยโตะนะครับแล้วก็เราจะจัดการฮิเดะก่อนนะครับแล้วก็เอาห้อยโตะใส่ฮิเดะไปแล้วก็โทกะนะครับลดสเตตเนาะแล้วก็ได้วีคด้วยนะครับโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ดาเมจใช้ได้ครับ2 ล้าน 7 3 ล้านนะครับสำหรับการตีเมนาโอที่เล่น4ซัพพอร์ตนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมมาดูกันว่าเราจะโดนส่วนได้ไหมนะครับแต่ว่าบางเฉียบเลยนะครับทีมก็คือบางเฉียบมากการ์ดไม่สวยเลยนะครับผมโอ้ทีมค่อนข้างอึดอยู่นะครับค่อนข้างอึดอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้อึดเท่าทีมปกติเนาะเพราะว่าบัฟเพิ่มสเตตัสของมันเนี่ยมันเพิ่มให้ได้แค่โหมด PVE นะครับถ้าเป็นโหมด PVP เนี่ยมันการเพิ่มเนี่ยมันดรอปลงนะครับค่อนข้างเยอะเลยลงสเตตไปนะครับติดวีคด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามันจ่ายวีคค่อนข้างง่ายนะครับถ้าทีมนี่ไม่มีรางวีคให้อย่างหน้ากากนี่ผมบอกเลยว่าถ้าเจอคนที่เขาเปิดก่อนด้วยห้อยโตนี่เราโอกาสที่เราจะสวนได้นี่น่าจะน้อยมากนะครับเพราะว่าโดนแปะวีคใส่ง่ายๆเลยใส่ตัวดาเมจเราเนาะประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องห้อยโตนะครับเดี๋ยวตัดคลิปอีกทีนึงขออีกทีนึงนะครับขออีกทีนึงไปเจอกันหน้าตัวละครสรุปผลประกอบการครับผมไปกันเลยครับผมเรามาอยู่ในหน้าสรุปนะครับโดยรวมเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปเนาะก็คือถ้าเราต้องการเปิดที่จะหาทรัพยากรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เราใช้อัพขอบเขต100อันเนี่ยแล้วเราอัพสุดเนี่ยมันได้คืนมาหมดเกือบหมดนะครับเนาะได้คืนมาเกือบเท่าที่เราลงทุนไปเลยนะครับแล้วก็เราได้ในส่วนของกระดาษอัพพรสวรรค์เพิ่มนะครับอันนี้คือข้อดีของการเปิด6ดาวนะครับแล้วก็อันนี้ข้อดีที่1ข้อดีที่2คือตัวมันเนี่ยสามารถเอาไปห้อยได้นะครับแล้วก็CP เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับคือท็อป6ท็อป7นะครับอันนี้คือ2ข้อหลักๆข้อเด่นๆของตัวน้องห้อยโตนะครับซึ่งไอการลบบัฟชามเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเทคูทุกรอบเนาะก็เลยไม่ขอพูดเป็นข้อเด่นแล้วกันนะครับส่วนข้อเสียก็คือมันไม่คุ้มที่จะลงทุนสำหรับคนที่ไม่ได้เติมหนักหรือไม่ได้เติมเลยหรือตัวน้อยนะครับมันไม่ได้คุ้มที่จะลงทุนขนาดนั้นนะครับประมาณนี้เนาะส่วนคะแนนเนี่ยผมขออนุญาตไม่ให้แล้วกันเพราะว่าเราเป็นตัวเหมือนโฮจิเนาะก็คือมันเป็นตัวที่เป็นตัว PVE ด้านมากกว่าด้าน PVP นะครับเราจะไม่ให้ดาวแล้วกันเพราะว่าดาวเนี่ยเราให้ในเรื่องของการเล่นในเมตานะครับประมาณนี้เนาะส่วนตัวหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวของเซนนะครับก็คือบัฟไม่มีองค์กรอีกแล้วนะครับแล้วก็ข่าวหลุดที่หลุดมาก็น่าจะเป็นจริงตามที่หลุดมาแหละเพราะว่า
ทางที่หลุดเนี่ยมันเป็นช่องทางผู้พัฒนานะครับเป็นหนึ่งในทีมผู้พัฒนาละกันนะครับก็คือตัวตู้สีปกติต่อไปเนี่ยจะเป็นตู้300เป็นลิเซวาเลนไทน์นะครับเป็นเทศกาลวาเลนไทน์แล้วก็ตู้แสงมืดตู้ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของอายาโตะมืดนะครับเป็นตัวจากที่อ่านความสามารถเนี่ยคล้ายๆโตะเขียวและโตะแสงรวมกันเลยมันสามารถแทนได้ทั้ง2ตัวนะครับผมไว้เดี๋ยวค่อยมาเทสกันตอนนั้นนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ